when I go to my aunts and my uncles' houses, it's this atmosphere in every home. You connect through that moment of like eating and sharing, and I think it's something very Scandinavian. That's the things that I love and miss the most about coming back to Norway. I usually never cry during work, so ตกใจเหมือนกัน It was very sweet. 3-4 You were gonna do it? No. You Oh, it's super bright. Okay. But how does it feel to be home? Always very, very, very happy to be home. กลิ่นความเจริญวันนี้เราพากลับบ้านกันครับกับประเทศนอร์เวย์บ้านเกิดของยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันทริปนี้ผมได้เดินทางไปพร้อมกับสภาอุตสาหกรรมอาหารทะเลของนอร์เวย์เราได้ไปเปิดบ้านคนท้องถิ่นที่โอบกอดต้อนรับเราด้วยสำรับกับข้าวและความอบอุ่นแบบโลโฟเทนบ้านหลังนี้คือบ้านของคุณย่าทูเน่เรดเวสครับคุณย่าโทเน่อายุ71ปีแล้วครับส่วนคนนี้คือ AB เป็นผอ.ของสภาอุตสาหกรรมอาหารทะเลนอร์เวย์2คนนี้เป็นน้าหลานกันคนนี้คือเวเกียตไกด์ที่พาคณะของพวกเราเที่ยวโลโฟเทนตลอดทั้งวันซึ่งเวเกียตก็เป็นลูกศิษย์ของสามีของคุณทูเน่ที่ต้องค่อยๆแนะนำตัวละครแบบนี้เพราะว่าในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เนี่ยทุกคนรู้จักและผูกพันกันบรรยากาศคล้ายกับชนบทของบ้านเราเลยSmells so good. Yeah. Include the family when you are from home. นี่คือบรรยากาศบ้านในนอร์เวย์นะครับการตกแต่งบ้านเนี่ยคือนอร์เวย์ด้วยความที่อากาศมันหนาวใช่ไหมบ้านเนี่ยก็จะอบอุ่นมากเพราะว่าคนเนี่ยก็จะใช้เวลาอยู่ในบ้านเยอะข้างหลังนี้คือกำแพงรูปภาพของเครือญาตินะครับก็จะมีภาพครอบครัวต่างๆเล่นฟุตบอลเล่นกีฬานี่เต็มไปหมดเลยนะเดี๋ยวไปสำรวจดูบ้านแล้วเดี๋ยวไปทานข้าวเที่ยงกันแบบนอร์เวย์ของแท้เลยฮะคือเขาเตรียมไว้ให้อย่างน่ารักเลยนะครับทั้งอาหารทั้งเมนูจุดเทียนนะครับตกแต่งบรรยากาศบ้านคือบ้านหลังนี้เป็นเหมือนบ้านของอาจารย์นะก็จะมีคนมาแบบแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนตลอดนี่คือความอบอุ่นของการเป็นชุมชนของเมืองในนอร์เวย์นะคือมันเป็นเมืองเล็กๆทำให้มีความเป็นชุมชนเหมือนต่างจังหวัดเลยคือมีการติดต่อรู้จักกันคนนั้นก็รู้จักคนนี้คนนี้ก็รู้จักคนนั้นนะครับแล้ววันนี้เราก็โชคดีมากที่ได้มาสัมผัสส่วนหนึ่งของบรรยากาศแบบนั้นเชิญเลยค่ะ This is cod too. In the winter, cod is the most ordinary type of fish. And here it's salted with meat, smashed beans and bacon. So we made small pieces so you can taste. You can take new plates every time you try, but keep the forks and the knives. Here you find water with citron. It's a local water. We drink the local water. Oh, I forgot the tissue. Here is local creamy fish soup. And I have used my mom's small, so you can take it more. And here is spoon. I take care of a lot of my mom's tallerkna and bestik and everything. And now I hope you can enjoy it and relax. Yes. And have a good time. Thank you. You are so energized for people your age. Did you wake up this morning to prepare this, or did you prepare it yesterday? This, for example, fish cake, we made 2-3 times a year, and then we put it in the freezer, so we can take it up. But this is, as I said, if I have a friend that have been out fishing, we cook it at once when we get to it. Yeah, and then we take the day after with the sour cream. นี่ก็จะมีแบบปลาคอตมีไข่ปลาแฮริงแซลมอนนะแล้วก็ซุปน่ากินมากก็เป็นมื้อเล็กๆ1 มื้อไปพร้อมลุยกัน
need some more. Tasted พี่ everything. ฟังเอาไปตักให้ไหม อร่อยไปหมดเลยทุกสิ่งอย่าง What's It's nice. It's blueberry. blueberry น้ำเบอร์รี่อีกอย่างหนึ่งที่แบบน่าประทับใจมากเลยนะก็คือคนนอร์เวย์อย่างคุณน้าคนที่ทำอาหารให้เรากินเนี่ยเขาบอกว่าก่อนในนี้ชอบเดินทางท่องเที่ยวเดินทางไปทั่วโลกเลย แต่ว่าหลังจากที่สามีปัญหาด้านสุขภาพก็อดเดินทาง ตอนเนี้ยก็ทำงานฮ็อบบี้คือการทำเครื่องเซรามิกอะเครื่องปั้นดินเผาซึ่งมันก็บ่งบอกนะว่าคุณภาพชีวิตแบบมีคุณภาพมากเลยแล้วก็แม้ว่าจะอายุ74ปีแต่ก็ดูแบบสดใสมากมี energy มากอย่างที่เห็นในการแบบทำอาหารให้เรากินตลอดทั้งเที่ยงวันนี้แล้วก็โฮสต์คนทั้ง20 คน But this is new for me because I've never been to the north, this part of the north of Norway. This is something that as a family we've wanted to do มากๆอยู่แล้วค่ะแต่ยังไม่ได้มีโอกาสมา and we get to go to Norwegian house and we get to spend lunch together Oh yeah. that was a good experience Oh yeah, that was so beautiful for me. When I go to my aunt's summer house, it's this mood where like everybody's just sitting around, you get your own food, you connect through that moment of like eating and sharing, and I think it's something very Scandinavian. That's the things that I love and miss the most about coming back to Norway. I thought that both Thai and Norwegian share one thing in common is that we are like compromising, we are kind, and I think you get the best out of two worlds. I always say this, I always say that I have the best of both worlds. ของจริง like I think traditionally we have something in common, like both Thai and Norwegians, is that we appreciate family very much. And when we gather, it is such a beautiful thing. It is a beautiful moment, and yeah, people look forward to coming back home, sharing food on the table. I think that's something that both cultures have in common. Yes. And we do that a lot. We do gather, like we do this, like you come in, you have your menu. Everything is homemade, but it's as if you were in like a proper restaurant. You come in, you get your drink, you sit and chat first, you go and get your food, gather around the dining table, and then after that you grab a coffee, a piece of cake, and just นั่งตรงไหนก็ได้ในบ้าน นั่งบนพื้นนั่งบนเก้าอี้แต่ว่ารวมตัวกัน a tradition that is very sweet เอ็มเมะร้องไห้เลย What ตอนที่เวเกตเขาบอกว่าแบบสำหรับเขารู้สึกว่าแบบโมเมนต์นี้คือแบบเขาจะ treasure ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ and it just made me think of my grandma. Yeah, I usually never cry during work, so ตกใจเหมือนกัน It was very sweet. any specific moment with your grandma that like came to mind when you were like I think it's the มันคือ inner ของคนที่นี่ค่ะ ที่เขาแบบพร้อมที่จะรับคนเข้าบ้านแล้วก็แบบ sit down I made this please try มันคือ inner นั้นเลยค่ะแบบคุณน้าของ Asbjørn นะคะก็คือ inner เดียวกันเลยแต่ hospitality like they want people to come into their house and enjoy something together เนี่ยก็เลยน้ำตาไหลเฉยเลย เสร็จจากมื้อเที่ยงที่บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบบ้านหน่อยให้ถ่ายเลยนี่คือเราเข้ามาแบบดูห้องช่างของชาวนอร์เวย์ที่อายุ71ปีแล้วดูข้างล่างเขาแบบเป็นห้องเอาไว้ทำเซรามิกนะมีตู้เผามีถ้วยชามอะไรน่ารักเต็มไปหมดเลยครับถ้วยชามเซรามิกพวกนี้คือฮ็อบบี้ของคุณย่าทูเน่ครับแต่ก่อนทูเน่จะชอบเดินทางท่องเที่ยวไปต่างประเทศกับสามีแต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้สามีของคุณย่าทูเน่มีอาการป่วยด้วยโรคหัวใจทำให้ไปไหนไกลไม่ได้แล้วสิ่งที่คุณย่าทำคือการหาฮ็อบบี้ที่สนุกใช้เวลากับมันได้ทั้งวันไม่ต้องออกจากบ้านไปไกลได้ดูแลสามีและฮ็อบบี้ที่ตอบโจทย์คุณย่าทูเน่ทุกอย่าง
ก็คืองานปั้นเซรามิก It cost me 70,000 Norwegian crown and I get the oven and build this room. How much is it? It's a lot of money. Okay. 70,000 norske kroner. 30 kroner. 30,000 kroner. 70,000 kroner. 70,000 kroner. Yeah. It's worth it. Yeah. Amazing. If I burned it 10 more degrees higher up, this is burnt 1250. If I burn it at 1260, it's gonna change to black and green. Oh. The red color flies away. Yeah. Red color is the most, it's very special. It's people from China that first had to, that could make this without uten bly, hva heter det? Bly? Without lead. Yeah, without that. in So the this tin. you can eat and put in the machine. Oh, you can put But it in yeah, Oh. everything you can put it in the washing machine. Amazing, Yeah. amazing. ตรงนี้ขอแวะพูดถึงเรื่องของนโยบายสาธารณะนิดนึงนะครับการที่รัฐบาลนอร์เวย์มีเงินบำนาญสูงดูแลผู้สูงอายุยามเกษียณได้ดีก็ทำให้คุณทูเน่ได้มีชีวิตที่อบอุ่นได้ดูแลสามีดูแลคนรอบข้างได้มีเวลาได้ทำกิจกรรมที่ตนเองรักจริงๆเป็นคุณย่าที่น่ารักของลูกหลานยามที่ได้พบปะครอบครัวเมื่อใดก็เป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นI mean, not training in school. เดี๋ยวเราจะเข้าไปในมิวเซียมโลโฟเทนกันครับ Yeah, so this is the boats that were used. I don't know. You are the expert. Yeah, so they're all authentic, not reconstructions, and they were used, I guess, in the 1800s. So these boats are 200 years old. So since 18 something. 18, 19 something, yeah. Do the younger generation wants to be a fisherman nowadays? Well, it's still active, but I guess there are a lot less people today that are working in the fishing industry. ในบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีเคบินนะมีแบบบ้านพักของ fisherman เดี๋ยวลองเข้าไปดูหนึ่งในเคบินของที่นี่ดู Just gonna join เนี่ยพอเข้ามาก็จะเป็นแบบโต๊ะนั่งกินข้าวนะสบายๆเราได้แวะมาที่มิวเซียมของโลโฟเทนครับสั้นๆนะครับแล้วก็ได้เจอกับนายกเทศมนตรีของโลโฟเทนแต่ว่าสิ่งที่ Amazing มากกับจุดนี้ก็คือวิวทิวทัศน์นะครับความเป็นเมืองที่เป็นชาวประมงก็จะเห็นเรือเห็น Fisherman House นะครับเห็นจุดอู่ซ่อมต่อเรือแล้วก็บ้านเรือนของคนครับหมู่เกาะโลโฟเทนกับการประมงเป็นของคู่กันครับโลโก้ห้อยคอของนายกเทศมนตรีก็เป็นรูปปลารูปปั้นบุคคลสำคัญในเมืองก็เต็มไปด้วยชาวประมงเจ้าของอู่ต่อเรือและคนที่นี่ก็ทานปลากันเป็นชีวิตจิตใจพอได้มีโอกาสแวะมาที่โบสถ์ในโลโฟเทนเนี่ยก็ทำให้ได้ตระหนักนะครับว่าความจริงแล้วเมืองแห่งนี้เนี่ยประวัติศาสตร์ยาวนานนับร้อยปีครับแต่ว่าในช่วง 5-10 ปีหลังเนี่ยเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าวัยรุ่นคนรุ่นใหม่จากทั่วนอร์เวย์เนี่ยมองเห็นโลโฟเทนเป็นจุดหมายปลายทางของการปาร์ตี้ครับทำให้มันเกิดร้านกาแฟเกิดผับเกิดคาเฟ่ใหม่ๆเต็มไปหมดจะใช้คำว่าโลโฟเทนเนี่ยเต็มไปด้วยย่านฮิปสเตอร์ก็อาจจะว่าแบบนั้นก็ได้นะครับนี่คือบรรยากาศที่โลโฟเทนนั้นเกิดความป๊อปปูล่าขึ้นมาและกลายเป็นเมืองยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวและเชื่อว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นที่นิยมมากขึ้นไปอีกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาเที่ยวโลโฟเทนในบรรยากาศแบบที่ยังมีความดั้งเดิมอยู่บวกกับสิ่งใหม่ๆเนี่ยก็รีบมาเพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาทองคำในการมาเที่ยวเมืองนี้นะครับเนื่องจากว่ายังคงมีบรรยากาศเก่าๆของโลโฟเทนแบบดั้งเดิมอยู่ครับพอได้มาอยู่ที่โลโฟเทนเนี่ยนะครับ
แค่เดินไปซ้ายขวาก็จะได้สูดกลิ่นอากาศนะครับอากาศที่สดชื่นได้ยินเสียงน้ำไหลลำธารธรรมชาติเป็นความรู้สึกที่ยากเวลาที่เราจะหาเวลาอยู่ในเมืองความจริงต้องบอกว่าส่วนตัวแล้วการได้มาโลโฟเทนในช่วงนี้การได้มาออสโลในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากเพราะว่าหลังจากโควิดเนี่ยโควิดมันเป็นช่วงเวลาที่ตึงเครียดมากนะชีวิตการที่ได้มาอยู่กับธรรมชาติแบบนี้มันเป็นเรื่องที่หาได้ยากเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ในเมืองซึ่งความจริงอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเดินทางข้ามโลกมาเพื่ออยู่กับธรรมชาติหรอกเราอาจจะหาธรรมชาติอยู่ใกล้ๆก็ได้แต่ว่าสิ่งสำคัญคือต้องเตือนตัวเองเสมอว่าถึงจุดหนึ่งก็ต้องอยู่กับธรรมชาติอยู่กับตัวเองบ้างบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องการให้แรงโน้มถ่วงของโลกดึงเราให้มันต่ำลงให้มันอยู่ติดกับโลกมากขึ้นก่อนจะจบ EP นี้ขอพาไปดูแสงเหนือ Northern Light อันเรื่องชื่อที่ต้องบอกว่าเราเนี่ยโชคดีมากที่ได้เห็น Northern Light ตั้งแต่ครั้งแรกที่มานอร์เวย์เลยกลิ่นความเจริญในพิโซดหน้ายังอยู่ที่นอร์เวย์เราจะพาไปไต่เขาล่องเรือท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ Sustainable Tourism ติดตามตอนต่อไปนะครับWorkpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้